สวัสดีครับผมสมบัติครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสูงวัยต้องรู้ คืนนี้ก่อนที่คุณจะล้มตัวลงนอน ผมอยากชวนให้คุณลองขยับร่างกายเพียงนิดเดียว แต่เชื่อไหมครับว่าท่านี้อาจช่วยให้คุณนอนหลับลึกขึ้น ลดอาการชาปลายมือปลายเท้า และทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ หลายคนอาจจะคิดว่าสมบัติก็แค่นอนเฉยๆจะให้เลือดมันไหลเวียนได้ยังไงแต่ความจริงแล้วร่างกายของเรานี่แหละครับเหมือนเครื่องยนต์ที่ต้องขยับก่อนดับเครื่องนิดหนึ่งเหมือนเวลาเราจอดรถเราไม่ดับทันทีใช่ไหมครับเราจะปล่อยให้มันคลายตัวก่อนร่างกายเราก็เช่นกันครับโดยเฉพาะในวัยที่ระบบหมุนเวียนเลือดเริ่มทำงานช้าลงผมอยากเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งครับเป็นเรื่องของลุงสมหมายอายุ68ปีอดีตข้าราชการครูที่เกษียณมาได้3ปีแล้วลุงเล่าให้ผมฟังว่าเมื่อก่อนเวลาตื่นนอนตอนเช้าจะรู้สึกเหมือนขาแข็งมือชาแล้วบางคืนก็หลับไม่สนิทรู้สึกตัวบ่อยๆเหมือนร่างกายมันไม่ยอมพักจริงๆจังๆจนวันหนึ่งลุงไปหาหมอที่คลินิกกายภาพหมอก็หัวเราะเบาๆแล้วบอกว่าไม่ต้องใช้ยาเลยครับลุงแค่ทำท่านี้ก่อนนอนทุกวันเดี๋ยวร่างกายจะเปลี่ยนแค่ท่าง่ายๆใช้เวลาไม่ถึง3 นาทีแต่กลับช่วยให้เลือดหมุนเวียนดีขึ้นลดอาการเกร็งตอนเช้าได้จริงและที่น่าทึ่งที่สุดคือหลังจากทำต่อเนื่อง2 อาทิตย์ลุงสมหมายบอกว่าตอนนี้ผมหลับสนิทเหมือนสมัยยังหนุ่มเลยครับสมบัติฟังแล้วรู้สึกดีไหมครับเพราะจริงๆแล้วสุขภาพดีมันไม่จำเป็นต้องเริ่มจากยาหรืออาหารเสริมราคาแพงเลยครับบางครั้งแค่เรารู้จักขยับให้ถูกเวลาถูกท่าร่างกายก็เหมือนได้ชาร์จพลังใหม่อีกครั้งคืนนี้ผมเลยอยากชวนคุณมาลองท่านี้ก่อนนอนที่ทั้งหมอและนักกายภาพยืนยันว่าช่วยให้ระบบไหลเวียนโลหิตดีขึ้นจริงและยังช่วยให้หลับลึกหลับสบายเหมาะกับผู้สูงอายุทุกคนเลยครับเราจะมาดูกันครับว่าท่านั้นคือท่าอะไรทำไมถึงได้ผลทางวิทยาศาสตร์และต้องทำอย่างไรถึงจะได้ประโยชน์สูงสุดผมรับรองเลยครับว่าคุณจะอยากลุกจากเตียงมาลองทำทันทีแน่นอนหลายคนอาจจะไม่เคยคิดมาก่อนครับว่าก่อนจะนอนแค่ขยับขานิดหมุนข้อเท้าหน่อยจะส่งผลกับร่างกายได้มากขนาดนี้เพราะช่วงเวลาก่อนนอนคือช่วงที่ระบบประสาทพาราซิมพาเทติกหรือ Parasympathetic Nervous System ทำงานซึ่งเป็นระบบที่ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายชีพจรเต้นช้าลงและเตรียมเข้าสู่โหมดพักผ่อนเต็มที่แต่ถ้าช่วงนั้นเรายังมีเลือดที่ไหลเวียนไม่ดีโดยเฉพาะบริเวณขาเท้าหรือมือมันจะทำให้สมองได้รับออกซิเจนน้อยลงร่างกายไม่สามารถเข้าสู่ภาวะหลับลึกได้อย่างเต็มที่ผลคือคุณจะนอนนานแต่ไม่สดชื่นตื่นมาก็ยังไม่เมื่อยเหมือนร่างกายยังไม่พักจริงครับผมเลยอยากแนะนำท่าเดียวที่เรียกว่าท่ายกขาพาดกำแพงหรือในทางโยคะเรียกว่าวิปริตการณีโพสซึ่งเป็นท่าที่ทั้งวงการแพทย์และนักกายภาพบำบัดยืนยันตรงกันว่าช่วยให้เลือดจากขาไหลกลับเข้าสู่หัวใจได้ดีขึ้นลดแรงดันในเส้นเลือดบริเวณขาป้องกันอาการเส้นเลือดขอดและทำให้เลือดไม่ต้องทำงานหนักขณะเรานอนหลับท่านี้ทำได้ง่ายมากครับไม่ต้องมีพื้นโยคะไม่ต้องมีอุปกรณ์พิเศษแค่มีผนังเรียบหรือหัวเตียงแข็งแรงหน่อยก็เพียงพอแล้วให้คุณนอนหงายบนพื้นหรือบนเตียงก็ได้ครับแล้วค่อยๆยกขาทั้งสองข้างขึ้นพาดไปบนผนังโดยให้ก้นชิดกำแพงมากที่สุดเท่าที่ทำได้มือวางข้างลำตัวอย่างสบายหลับตาไว้หายใจเข้าลึกๆทางจมูกแล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกทางปากช้าๆทำต่อเนื่องแบบนี้ประมาณ5 นาทีแค่เท่านี้คุณก็จะรู้สึกได้เลยครับว่าเลือดที่ค้างอยู่ตรงปลายเท้าเริ่มไหลกลับขึ้นไปหัวใจเต้นสม่ำเสมอขึ้นและรู้สึกผ่อนคลายราวกับได้สปาให้ร่างกายจากภายในผมจำได้ว่าตอนที่ลุงสมหมายลองทำท่านี้ครั้งแรกลุงบอกว่าเฮ้ยสมบัติมันเหมือนมีคนมากดสวิตช์ให้ร่างกายเบาเลยนะจากที่เคยนอนดิ้นทั้งคืนต้องลุกเข้าห้องน้ำบ่อยๆพอเริ่มทำเป็นประจำก่อนนอนแค่คืนละไม่กี่นาทีอาการขาชามือเย็นหรือปวดน่องตอนกลางคืนก็ค่อยๆหายไปอย่างเห็นได้ชัด
เพราะจริงๆแล้วท่านี้ยิ่งเหมาะกับผู้สูงอายุที่นั่งหรือลุกเดินนานๆทั้งวันเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโรคมันดึงเลือดลงที่ขาทำให้ปลายเท้าและขามีเลือดค้างสะสมโดยไม่รู้ตัวการยกขาพาดกำแพงก่อนนอนจึงเป็นเหมือนการช่วยหัวใจปั๊มเลือดกลับขึ้นมาอย่างนุ่มนวลและไม่กระทบต่อระบบประสาทเลยครับในแง่วิทยาศาสตร์มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดและจาก Journal of Physical Therapy Science 2021 ยืนยันว่าการยกขาพาดกำแพง 5-10 นาทีต่อวันสามารถเพิ่มการไหลเวียนในเส้นเลือดฝอยเพิ่มปริมาณออกซิเจนในเลือดและลดอาการบวมน้ำที่ขาได้จริงนักกายภาพบำบัดยังแนะนำว่าท่านี้ช่วยลดอาการปวดหลังส่วนล่างและทำให้ระบบน้ำเหลืองทำงานดีขึ้นซึ่งส่งผลให้ร่างกายขับของเสียได้เร็วขึ้นในช่วงนอนหลับและสิ่งที่น่าทึ่งก็คือเมื่อเลือดไหลเวียนดีขึ้นสมองก็ได้รับออกซิเจนมากขึ้นด้วยทำให้ร่างกายเข้าสู่ภาวะหลับลึกหรือ Deep Sleep ได้ง่ายขึ้นซึ่งเป็นช่วงที่ร่างกายหลั่งฮอร์โมนส้มแซมเซลล์และสร้างภูมิคุ้มกันผิวพรรณจะดูสดใสขึ้นในตอนเช้าโดยไม่ต้องพึ่งครีมราคาแพงเลยครับผมจำได้ว่ามีอยู่คืนหนึ่งหลังจากที่ผมเองลองทำท่านี้ตามที่หมอกายภาพคนหนึ่งแนะนำตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรมากคิดแค่ว่าจะลองดูตามลุงสมหมายแต่พอทำจริงๆแล้วพอผ่านไปสัก2 นาทีผมรู้สึกเลยครับว่าหัวใจมันเต้นเบาขึ้นหัวโล่งเหมือนความเครียดทั้งวันมันค่อยๆระบายออกไปกับลมหายใจตอนนั้นผมแอบยิ้มอยู่คนเดียวเลยครับเพราะมันเป็นความรู้สึกสงบที่ยากจะอธิบายถ้าคุณทำทุกคืนเป็นเวลา1 สัปดาห์ร่างกายจะเริ่มจดจำครับเหมือนเป็นสัญญาณให้สมองรู้ว่าได้เวลาพักแล้วแค่ยกขาขึ้นหายใจลึกๆร่างกายก็จะเริ่มเข้าสู่โหมดสงบอย่างเป็นธรรมชาติระบบไหลเวียนโลหิตก็จะทำงานดีขึ้นโดยไม่ต้องพึ่งยาหรืออาหารเสริมราคาแพงเลยครับสิ่งสำคัญคืออย่าฝืนครับถ้ายกขาแล้วรู้สึกตึงมากให้วางหมอนรองสะโพกหรือหัวเข่าไว้เล็กน้อยเพื่อช่วยลดแรงกดและหากใครมีโรคหัวใจหรือมีอาการบวมน้ำรุนแรงควรปรึกษาแพทย์ก่อนเริ่มทำเพราะบางกรณีถ้ายกขาพาดกำแพงอาจไม่เหมาะกับคนที่มีความดันโลหิตสูงมากครับที่อยากย้ำคือท่านี้ไม่ใช่แค่ท่าออกกำลังกายแต่มันคือท่าแห่งการคืนสมดุลให้ร่างกายก่อนหลับเหมือนเรากดปุ่มรีเซ็ตให้เลือดไหลเวียนทั่วร่างก่อนนอนเพื่อให้ร่างกายได้พักอย่างแท้จริงผมสมบัติจะพาคุณไปต่อครับกับเรื่องที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อนว่าทำไมเลือดไหลเวียนไม่ดีถึงส่งผลต่ออารมณ์และสมองและเราจะมาดูกันว่าหลังจากทำท่านี้ก่อนนอนร่างกายเราเปลี่ยนแปลงอะไรใน7 วันบ้างบอกเลยครับว่าคุณจะเห็นความต่างตั้งแต่คืนแรกที่ลองทำแน่นอนครับเวลาผมพูดคำว่าเลือดไหลเวียนดีหลายคนมักจะคิดถึงแค่เรื่องสุขภาพร่างกายเช่นมือเท้าอุ่นไม่ชามือชาขาหัวใจทำงานดีไม่เป็นเส้นเลือดอุดตันซึ่งแน่นอนครับว่าสิ่งเหล่านี้สำคัญแต่จริงๆแล้วการที่เลือดไหลเวียนดีมันส่งผลต่อสมองและอารมณ์ของเรามากกว่าที่คิดเลยครับเพราะสมองของเรานั้นใช้พลังงานจากออกซิเจนในเลือดมากถึง 20% ของทั้งร่างกายทั้งที่มันมีขนาดเล็กนิดเดียวเมื่อเทียบกับอวัยวะอื่นๆหมายความว่าทุกความคิดทุกความจำและทุกอารมณ์ของเรานั้นต้องอาศัยเลือดดีๆที่ไปหล่อเลี้ยงสมองอยู่ตลอดเวลามีงานวิจัยจาก National Institute on Aging สหรัฐบอกไว้ว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นเส้นเลือดฝอยในสมองจะเริ่มตีบแข็งตัวและส่งเลือดไปเลี้ยงได้ช้าลงกว่าตอนหนุ่มสาวสมองส่วนที่เกี่ยวกับอารมณ์และความจำเช่นฮิปโปแคมปัสหรืออะมิกดาลาจะได้รับออกซิเจนน้อยลงผลคือจะเกิดภาวะสมองล้าหรือ brain fatigue ได้ง่ายทำให้บางวันเรารู้สึกมึนๆเฉยๆจำอะไรไม่ค่อยได้เหมือนมีหมอกในหัวตลอดเวลาผมจำได้ว่าครั้งหนึ่งมีคุณยายอรุณอายุ72 ปีโทรมาคุยกับผมหลังดูคลิปในช่องสูงวัยต้องรู้ยายบอกว่าสมบัติยายรู้สึกเหมือนสมองมันมึนๆเหมือนลืมง่ายพูดกับหลานเมื่อเช้าเย็นมาก็ลืมแล้วผมก็เลยถามยายว่ายายได้ลองขยับร่างกายบ้างไหมก่อนนอนหรือหลังตื่นนอนยายตอบว่าไม่เลยจ้ะยายชอบนั่งดูทีวีจนง่วงแล้วก็หลับไปเลยผมก็เลยแนะนำให้ยายลองทำท่ายกขาพาดกำแพงวันละ5 นาทีก่อนนอนทุกคืนยายหัวเราะแล้วตอบว่าลองดูก็ได้ยังไงก็ไม่เสียหาย2 สัปดาห์ผ่านไปยายอรุณโทรกลับมาหาผมอีกครั้ง
เสียงยายสดใสกว่าครั้งก่อนชัดเจนเลยครับ สมบัติยายรู้สึกหัวโปร่งขึ้นมากเลยนะ หลับง่ายขึ้นไม่ค่อยหงุดหงิดแล้วหลานยังบอกว่ายายดูอารมณ์ดีขึ้นด้วย ฟังแล้วผมยิ้มเลยครับเพราะมันคือผลลัพธ์ตรงตามหลักวิทยาศาสตร์เลยครับเวลาร่างกายเราได้นอนหลับลึกเพราะเลือดหมุนเวียนดีสมองจะได้รับการซ่อมแซมและขจัดของเสียที่สะสมระหว่างวันออกผ่านระบบน้ำหล่อสมองซึ่งจะทำงานได้ดีที่สุดตอนเราหลับลึกเท่านั้นถ้าเลือดไหลเวียนไม่ดีสมองจะทำงานไม่เต็มที่ของเสียสะสมมากขึ้นเซลล์ประสาทก็จะเสื่อมเร็วขึ้นผลคือเราจะขี้หลงขี้ลืมหงุดหงิดง่ายและไม่มีสมาธิอีกอย่างที่หลายคนมองข้ามคืออารมณ์กับการไหลเวียนของเลือดมันสัมพันธ์กันโดยตรงครับเวลาที่เรามีความเครียดหรือกังวลร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลซึ่งทำให้เส้นเลือดหดตัวความดันสูงและเลือดไปเลี้ยงสมองส่วนน้อยลงแต่ถ้าเราได้ทำท่าผ่อนคลายก่อนนอนอย่างท่ายกขาพาดกำแพงมันจะไปกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทติกทำให้หัวใจเต้นช้าลงความดันลดลงร่างกายสงบลงฮอร์โมนคอร์ติซอลก็ลดลงตามธรรมชาติพอเลือดไหลเวียนดีขึ้นสมองได้รับออกซิเจนเต็มที่เราก็จะรู้สึกปลอดโปร่งอารมณ์ดีขึ้นโดยไม่ต้องพึ่งยาคลายเครียดเลยครับผมเคยอ่านบทสัมภาษณ์ของแพทย์ไทยท่านหนึ่งจากโรงพยาบาลศิริราชท่านบอกว่าสุขภาพสมองของผู้สูงอายุไม่ได้ขึ้นอยู่กับยาบำรุงหรือวิตามินเท่านั้นแต่ขึ้นอยู่กับว่าเลือดไปถึงสมองได้มากแค่ไหนเพราะสมองคือเหมือนสวนที่ต้องมีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดถ้าเลือดไม่ถึงดินก็แห้งต้นไม้ก็เหี่ยวแต่ถ้ามีเลือดดีๆเหมือนน้ำที่ไหลผ่านสมองก็จะยังสดใหม่คิดไวและมีชีวิตชีวาได้แม้อายุจะมากแล้วก็ตามครับผมชอบเปรียบเทียบง่ายๆครับสมองก็เหมือนบ้านหลังหนึ่งถ้าภายในบ้านมีอากาศถ่ายเทดีไม่อับชื้นไม่ร้อนจัดเราจะรู้สึกสบายใช้ชีวิตอยู่ในนั้นได้อย่างมีความสุขแต่ถ้าอากาศไม่ถ่ายเทมันก็อบอ้าวเหนื่อยและทำให้อารมณ์เราขุ่นมัวเลือดก็เช่นกันครับมันคือลมที่พัดพาออกซิเจนและสารอาหารไปทั่วร่างถ้ามันไหลเวียนดีร่างกายเราก็เหมือนได้สูดอากาศใหม่ทุกวันผมอยากให้คุณลองสังเกตตัวเองครับถ้าช่วงนี้รู้สึกว่าทำไมอารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดง่ายสมองเบลอๆอาจไม่ใช่เพราะอายุหรือความเครียดอย่างเดียวแต่อาจเป็นเพราะเลือดของคุณมันไม่ไหลเวียนเท่าที่ควรเพราะเรานั่งนานเดินน้อยและไม่ขยับตัวก่อนนอนเลยพอเลือดไม่ถึงสมองก็เหมือนโทรศัพท์ที่แบตเหลือ 10% จะคิดอะไรก็ช้าจะจำอะไรก็ยากดังนั้นการทำท่ายกขาพาดกำแพงก่อนนอนจึงไม่ใช่แค่เพื่อสุขภาพขาหรือหัวใจเท่านั้นแต่มันคือของขวัญให้สมองและอารมณ์ของเราให้กลับมาสดชื่นอีกครั้งเหมือนกดปุ่ม refresh ในหัวก่อนนอนเลยครับผมอยากเริ่มตอนนี้ด้วยคำถามง่ายๆครับว่าคุณเคยรู้สึกไหมครับว่าตัวเองหนาวง่ายมือเท้าเย็นหรือบางวันรู้สึกเหนื่อยล้าทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรหนักหรือนั่งดูทีวีเฉยๆแล้วรู้สึกเหมือนขาชาถ้าคำตอบคือใช่ผมอยากให้คุณฟังให้จบตอนนี้เลยครับเพราะนั่นอาจไม่ใช่แค่ความเหนื่อยธรรมดาแต่มันคือสัญญาณเล็กๆที่ร่างกายกำลังบอกว่าเลือดของคุณกำลังไหลเวียนไม่ดีคุณรู้ไหมครับว่าการไหลเวียนของเลือดคือหัวใจของชีวิตเลยก็ว่าได้เพราะเลือดคือน้ำหล่อเลี้ยงทุกเซลล์ทุกอวัยวะในร่างกายมันขนออกซิเจนไปให้สมองขนสารอาหารไปให้หัวใจและนำของเสียออกจากเนื้อเยื่อแต่พอเลือดเริ่มไหลช้าลงหรือไม่ทั่วถึงเหมือนถนนที่มีรถติดตลอดเวลาทุกระบบในร่างกายก็จะเริ่มสะสมปัญหาโดยที่เราไม่รู้ตัวมีงานวิจัยจาก Harvard Medical School 2020 ระบุว่าภาวะเลือดไหลเวียนไม่ดีมักเกิดในผู้ที่อายุมากกว่า 55 ปีขึ้นไปเพราะผนังหลอดเลือดเริ่มแข็งเส้นเลือดฝอยตีบลงและแรงปั๊มของหัวใจลดลงทำให้เลือดไปเลี้ยงปลายมือปลายเท้าได้น้อยลงและส่งผลกระทบไปถึงสมองหัวใจและแม้แต่ผิวหนังเลยครับลองสังเกตตัวเองดูนะครับว่าสัญญาณเหล่านี้มีบ้างไหม 1. มือเท้าเย็นตลอดเวลาโดยเฉพาะตอนกลางคืน 2. เวลายืนหรือเดินนานๆรู้สึกขาหนักปวดน่องหรือมีเส้นเลือดเขียวๆโผล่ 3. เวลานอนตะแคงขาจะชาหรือรู้สึกเหมือนมีเข็มจิ้ม 4. ผิวซีดหน้าไม่ค่อยมีเลือดฝาดเหมือนคนเพลีย 5. มีอาการมึนหัวบ่อยหงุดหงิดง่ายหรือหลับยากถ้ามีมากกว่า 2 ข้อขึ้นไปนั่นคือสัญญาณชัดเลยครับว่าระบบหมุนเวียนเลือดของคุณเริ่มทำงานได้ไม่ดีแล้วผมจำได้ว่าเคยมีคุณลุงคนหนึ่งชื่อลุงประสิทธิ์อายุ 70 ปีมาปรึกษาผมหลังดูคลิปในช่องสูงวัยต้องรู้ลุงบอกว่าสมบัติ
ลุงนอนแล้วเท้ามันเย็นมากจนต้องใส่ถุงเท้านอนหลับก็ไม่สนิทผมเลยถามกลับไปว่าลุงได้เดินบ่อยไหมครับหรือออกกำลังกายบ้างหรือเปล่าลุงหัวเราะแล้วบอกว่าไม่ค่อยได้เดินเลยอยู่บ้านก็แค่เดินไปครัวกับนั่งดูทีวีผมเลยแนะนำให้ลุงลองเริ่มจากการทำท่ายกขาพาดกำแพงก่อนนอนทุกวัน5 นาทีแล้วเสริมด้วยอีก2 วิธีง่ายๆที่ผมจะเล่าในตอนนี้ครับวิธีแรกคือดื่มน้ำอุ่น1 แก้วก่อนนอนครับน้ำอุ่นจะช่วยให้หลอดเลือดขยายตัวเพิ่มการไหลเวียนของเลือดและช่วยให้หัวใจปั๊มเลือดได้ดีขึ้นโดยไม่ต้องทำงานหนักผมเคยลองเองแล้วรู้สึกได้เลยครับว่าร่างกายอบอุ่นขึ้นหายใจโล่งขึ้นทันทีหลังดื่มแต่อย่าดื่มเยอะเกินไปนะครับแค่ประมาณครึ่งแก้วถึง1 แก้วพอเพราะดื่มเยอะไปจะต้องตื่นกลางดึกไปเข้าห้องน้ำบ่อยวิธีที่2คือให้อบอุ่นเท้าและมือก่อนนอนหลายคนอาจมองข้ามเรื่องนี้แต่ในความจริงแล้วมือกับเท้าคือปลายทางของระบบหมุนเวียนเลือดครับถ้ามือเท้าเย็นแปลว่าเลือดไปไม่ถึงวิธีง่ายๆคือแช่เท้าในน้ำอุ่นผสมเกลือ10 นาทีก่อนนอนช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดและทำให้กล้ามเนื้อเท้าคลายตัวอย่างเป็นธรรมชาติผมรับรองเลยครับว่าหลับสบายขึ้นแน่นอนอีกอย่างที่อยากให้ทำคือหายใจลึกๆช้าๆก่อนหลับหลายคนคิดว่าการหายใจไม่สำคัญแต่จริงๆแล้วการหายใจลึกจะช่วยให้ปอดขยายตัวเพิ่มการแลกเปลี่ยนออกซิเจนในเลือดทำให้หัวใจและสมองได้รับอากาศที่สดใหม่ก่อนเราหลับจริงๆการหายใจแบบนี้ยังช่วยให้ความดันลดลงและระบบประสาทสงบลงอย่างเป็นธรรมชาติครับผมอยากเล่าอีกเรื่องที่อบอุ่นหัวใจมากๆครับมีคุณป้าคนหนึ่งชื่อคุณป้าจินดาอายุ66 ปีเคยเป็นคนที่หลับยากมากนอนกี่ชั่วโมงก็ไม่สดชื่นตื่นเช้ามาเวียนหัวมือเท้าเย็นจนต้องเปิดไฟอุ่นไว้ทั้งคืนหลังจากดูคลิปทำท่านี้ก่อนนอนช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นป้าเริ่มทำทุกวันไม่เคยขาดแถมเพิ่มการดื่มน้ำอุ่นก่อนนอนตามที่ผมแนะนำป้าบอกว่าแค่สัปดาห์เดียวรู้สึกเหมือนหัวใจเต้นเบาขึ้นหลับลึกขึ้นแล้วตอนเช้าขาไม่ชาอีกเลยตอนนั้นผมฟังแล้วดีใจมากครับเพราะมันยืนยันได้ว่าร่างกายของเรายังฟื้นฟูได้แม้อายุจะมากแค่ไหนก็ตามขอแค่เรารู้วิธีที่ถูกต้องและทำอย่างสม่ำเสมอผมอยากฝากไว้อย่างหนึ่งครับการดูแลระบบไหลเวียนเลือดไม่ใช่เรื่องของหัวใจอย่างเดียวแต่มันคือการดูแลชีวิตทั้งระบบเพราะถ้าเลือดดีทุกอวัยวะก็ทำงานดีสมองก็ปลอดโปร่งอารมณ์ก็ดีและการนอนของคุณก็จะกลายเป็นการพักผ่อนที่แท้จริงไม่ใช่การนอนปิดตาไปเฉยๆหลายคนอาจจะสงสัยครับว่าแค่ยกขาพาดกำแพงก่อนนอนมันจะเห็นผลได้จริงหรอคำตอบก็คือเห็นได้จริงแน่นอนครับเพราะท่านี้ไม่ใช่การออกกำลังกายแบบใช้แรงแต่เป็นการปรับสมดุลของระบบหมุนเวียนเลือดและระบบประสาทอย่างเป็นธรรมชาติและผมจะเล่าให้ฟังทีละวันเลยครับว่าใน7 วันแรกร่างกายคุณจะเปลี่ยนไปอย่างไรวันที่1ร่างกายเริ่มผ่อนคลายและหลับง่ายขึ้นวันแรกที่คุณลองทำอาจรู้สึกตึงขานิดหน่อยโดยเฉพาะช่วงกล้ามเนื้อน่องหรือเอ็นร้อยหวายแต่พอหายใจเข้าออกช้าๆร่างกายจะเริ่มตอบสนองระบบพาราซิมพาเทติกเริ่มทำงานหัวใจเต้นช้าลงความดันลดลงและร่างกายจะเริ่มรู้สึกสงบเหมือนถูกสวิตช์ให้พักผ่อนจริงๆหลายคนที่ลองทำวันแรกมักบอกว่าแค่5 นาทีก็หลับไปเลยเพราะสมองรับรู้ว่าเป็นสัญญาณของการพักครับวันที่2ขาเบาขึ้นและเท้าอุ่นขึ้นวันที่2คุณจะเริ่มสังเกตได้ว่าความรู้สึกตึงหรือชาเบาลงโดยเฉพาะช่วงเท้าและน่องเพราะเลือดเริ่มหมุนเวียนกลับขึ้นไปหัวใจได้ดีขึ้นแรงดันในเส้นเลือดขาลดลงทำให้เท้าอุ่นขึ้นเองโดยธรรมชาติหลายคนที่เคยนอนแล้วต้องใส่ถุงเท้าเริ่มรู้สึกไม่จำเป็นต้องใส่แล้วครับเพราะร่างกายเริ่มขยับสมดุลได้เองแล้ววันที่3หัวใจทำงานเบาขึ้นความเครียดลดลงวันที่3ระบบประสาทพาราซิมพาเทติกจะทำงานเต็มที่มันเหมือนมีคนมาช่วยลดเสียงรบกวนในหัวความกังวลความเครียดระหว่างวันจะเริ่มเบาบางลงร่างกายผ่อนคลายมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดหลายคนรายงานว่าตอนนี้เริ่มหลับลึกขึ้นและไม่สะดุ้งตื่นกลางดึกเหมือนก่อนวันที่4สมองเริ่มโปร่งและตื่นเช้าอย่างสดชื่นวันที่4เป็นวันที่คุณจะเริ่มสังเกตได้ว่าสมองโปร่งขึ้นเพราะเลือดและออกซิเจนไปเลี้ยงสมองมากขึ้นทำให้ตื่นเช้ามาด้วยความรู้สึกเบา
ใสสว่างและมีแรงอย่างบอกไม่ถูกคุณจะเริ่มอยากลุกจากเตียงอยากขยับอยากทำโน่นทำนี่ความขี้เกียจที่เคยมีจะเริ่มหายไปโดยไม่รู้ตัวครับวันที่ 5 ผิวพรรณดีขึ้นและระบบย่อยอาหารทำงานดีขึ้นพอเลือดไหลเวียนดีขึ้นระบบภายในทุกระบบจะเริ่มฟื้นฟูไปพร้อมกันรวมทั้งผิวหนังด้วยเพราะผิวได้รับออกซิเจนมากขึ้นคุณจะเริ่มสังเกตว่าหน้าดูมีเลือดฝาดขึ้นแก้มไม่ซีดเหมือนก่อนบางคนบอกว่าหลับดีจนรู้สึกผิวใสขึ้นซึ่งมันเป็นจริงครับเพราะเวลานอนหลับลึกร่างกายจะหลั่งโกรทฮอร์โมนซ่อมแซมเซลล์ทำให้ผิวดูอ่อนกว่าวัยอีกอย่างคือระบบย่อยอาหารจะดีขึ้นด้วยเพราะลำไส้ก็ได้รับเลือดมากขึ้นด้วยครับวันที่ 6 ความดันเริ่มสมดุลหัวใจเต้นเป็นจังหวะสม่ำเสมอวันที่ 6 เป็นช่วงที่ระบบหมุนเวียนเลือดเริ่มเข้าที่แล้วครับคนที่เคยมีอาการหัวใจเต้นเร็วหรือหน้ามืดตอนลุกนั่งเร็วๆจะเริ่มดีขึ้นเพราะการยกขาพาดกำแพงช่วยให้เลือดจากขากลับเข้าสู่หัวใจได้อย่างช้าๆทำให้หัวใจไม่ต้องทำงานหนักเกินไปความดันจึงเริ่มคงที่ขึ้นโดยธรรมชาติครับวันที่ 7 ร่างกายเข้าสู่ภาวะสมดุลและนอนหลับอย่างมีคุณภาพจริงๆคืนที่ 7 คือจุดเปลี่ยนครับหลายคนที่ทำต่อเนื่องจะรู้สึกว่าร่างกายเปลี่ยนไปจริงๆคุณจะหลับง่ายหลับลึกและตื่นเช้ามาด้วยความรู้สึกเหมือนได้พักเต็มที่ไม่ง่วงซึมไม่ปวดเมื่อยไม่ชาและจิตใจสงบขึ้นมากครับความวิตกกังวลที่เคยมีลดลงอย่างเห็นได้ชัดนี่คือสัญญาณว่าระบบประสาทและระบบไหลเวียนเลือดเริ่มกลับมาทำงานอย่างประสานกันอีกครั้งผมยังจำได้ว่าครั้งหนึ่งมีคุณลุงคนหนึ่งชื่อลุงวัดอายุ 69 ปีโทรมาขอบคุณหลังจากทำครบ1 สัปดาห์ลุงบอกว่าสมบัติผมนอนไม่เคยดีขนาดนี้มานานแล้วแค่ยกขาพาดกำแพงก่อนนอนทุกคืนมันเหมือนร่างกายได้หายใจใหม่อีกครั้งคำพูดนั้นทำให้ผมเชื่อมั่นเลยครับว่าสิ่งเล็กๆอย่างการขยับก่อนนอนสามารถเปลี่ยนคุณภาพชีวิตของคนวัยเกษียณได้จริงและนี่คือความจริงที่หลายคนมักมองข้ามครับสุขภาพดีไม่ได้มาจากสิ่งใหญ่โตแต่มาจากการดูแลเล็กๆแต่สม่ำเสมอเพราะเลือดของเรามันต้องการแค่การขยับนิดเดียวเพื่อให้มันได้ไหลเวียนไปทั่วทั้งร่างเมื่อเลือดดีหัวใจก็มีแรงสมองก็ปลอดโปร่งอารมณ์ก็ดีขึ้นโดยอัตโนมัติผมอยากเริ่มตอนสุดท้ายนี้ด้วยประโยคที่ผมชอบมากครับเราอาจย้อนเวลาไม่ได้แต่เราดูแลเวลาที่เหลืออยู่ให้มีคุณค่าได้เสมอในทุกตอนที่ผ่านมาเราได้เห็นแล้วว่าท่ากายบริหารเล็กๆอย่างท่ายกขาพาดกำแพงก่อนนอนมันไม่ใช่แค่การขยับร่างกายแต่มันคือการบอกกับตัวเองว่าเรายังรักตัวเองมากพอที่จะไม่ปล่อยให้ร่างกายเสื่อมไปเฉยๆผมเชื่อว่าคนที่ฟังอยู่ตอนนี้หลายคนอาจจะเคยรู้สึกว่าอายุเยอะแล้วทำอะไรไปก็ไม่ต่างแต่ความจริงคือร่างกายของเรายังฟื้นฟูได้เสมอถ้าเราเริ่มต้นวันนี้ผมเคยมีโอกาสได้ไปเยี่ยมศูนย์ผู้สูงอายุแห่งหนึ่งครับที่นั่นผมได้เจอคุณยายคนหนึ่งชื่อยายมะลิอายุ 74 ปียายเดินมาหาผมพร้อมรอยยิ้มสดใสและพูดเบาๆว่าสมบัติยายอยากขอบใจนะที่บอกให้ยายทำท่านี้ยกขาพาดกำแพงยายทำทุกคืนเลยตอนนี้ไม่ชามือไม่ปวดขาแล้วแถมหลับสบายกว่าเดิมอีกพอผมถามยายว่าทำไมยายถึงตั้งใจทำขนาดนั้นล่ะครับยายตอบกลับด้วยคำพูดที่ผมไม่มีวันลืมเลยครับเพราะยายอยากตื่นมาดูหลานโตอีกนิดอยากอยู่ให้ครบทุกเช้าที่จะมาถึงคำพูดเรียบง่ายของยายสะกิดใจผมมากเลยครับมันทำให้ผมเข้าใจว่าสุขภาพดีของคนสูงวัยไม่ใช่เรื่องหรูหราแต่มันคือความหวังเล็กๆที่เรามีให้คนที่เรารักและให้ตัวเราเองสุขภาพร่างกายก็เหมือนต้นไม้ครับถ้าเราไม่รดน้ำมันก็แห้งแต่ถ้าเราใส่ใจรดน้ำทุกวันแม้เพียงนิดเดียวมันก็เขียวขึ้นใหม่ได้เสมอการทำท่ากายบริหารก่อนนอนก็คือการรดน้ำใจให้ร่างกายไม่ต้องมากไม่ต้องนานแค่ทำสม่ำเสมอคุณจะเห็นว่าร่างกายตอบแทนคุณกลับมาอย่างงดงามหลายคนบอกผมว่าสมบัติผมไม่คิดเลยว่าท่าง่ายๆแบบนี้จะเปลี่ยนชีวิตได้ผมตอบไปทุกครั้งด้วยรอยยิ้มว่าสุขภาพดีมันไม่ต้องซับซ้อนหรอกแค่รู้ว่าควรเริ่มจากตรงไหนและไม่หยุดเท่านั้นเองผมอยากให้คุณลองมองร่างกายของตัวเองใหม่ครับอย่ามองว่ามันแก่ลงแต่มองว่ามันเรียกร้องให้เรากลับไปใส่ใจเหมือนรถที่วิ่งมาหลายปีต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องต้องเช็คยางต้องเติมลมร่างกายเราก็เช่นกันครับมันไม่ต้องการการเปลี่ยนใหม่มันต้องการแค่การดูแลวันนี้ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ผมอยากบอกเลยครับว่าคุณกำลังทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตแล้ว
เพราะคุณเลือกที่จะไม่ละเลยตัวเอง ไม่ปล่อยให้ร่างกายอ่อนแรงไปตามเวลา แต่กลับเลือกที่จะให้ความรักกับตัวเองในแบบที่อ่อนโยนที่สุด และก่อนจะจบ ผมอยากฝากคำคมสั้นๆ จากใจไว้ให้คุณครับ สุขภาพดีไม่ใช่ของขวัญจากโชคชะตา แต่เป็นผลลัพธ์จากความรักที่เรามีต่อตัวเองในทุกวัน คืนนี้ก่อนนอน ผมอยากให้คุณลองทำท่ายกขาพาดกำแพงอีกครั้ง หายใจเข้าช้าๆ หายใจออกยาวๆ แล้วบอกตัวเองในใจว่า วันนี้ฉันดูแลตัวเองแล้วนะ แล้วหลับไปด้วยความภูมิใจ เพราะทุกคืนที่คุณทำ คุณกำลังคืนชีวิตให้หัวใจ คืนพลังให้เลือด และคืนความสงบให้จิตใจของคุณ